สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่เฉิงตูประเทศจีนช่วงปลายปีแบบนี้อากาศค่อนข้างหนาวผมขอถือโอกาสมารีวิวเสื้อ2ตัวที่ได้จากทริปนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยโดยวันนี้ก็จะมีเสื้อกันหนาวที่ผมซื้อมา2ตัวเป็นความหนา2แบบนะครับตัวหนึ่งจะค่อนข้างหนากับตัวหนึ่งเป็นแจ็คเก็ตที่ลักษณะจะไม่ได้หนามากนะครับสามารถใส่ในชีวิตประจำวันที่ไทยได้ด้วยเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะครับตัวแรกที่ได้มาจะเป็นตัวนี้นะครับ JW Anderson จาก Uniqlo นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเสื้อพับเทคนะครับก็จะค่อนข้างกันความหนาได้ระดับเดียวกับพวกเสื้อขนเป็ดนะครับความหนาเนี่ยก็จะค่อนข้างพอดีนะครับไม่ได้หนามากเกินไปจนบวมเดี๋ยวเรามาดูที่ดีเทลกันก่อนนะครับตัวที่ผมได้มาเนี่ยครับเป็นไซส์ L นะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นของผู้หญิงนะครับทรงมันจะสั้นนะครับเพราะว่าของผู้ชายเนี่ยมันจะลงไปช่วงต้นขาตรงนี้นะครับมันจะค่อนข้างยาวส่วนตัวผมอยากได้ให้มันอยู่ที่ช่วงเอวก็เลยเลือกเป็นทรงของผู้หญิงมาตัวนี้เขาจะมีเทคโนโลยีพับเทคนะครับก็คือให้ความอบอุ่นได้ค่อนข้างดีอากาศที่เรามาเนี่ยช่วงประมาณปลายปีมันจะหนาวที่ประมาณ10-15องศาประมาณนี้ตัวนี้เนี่ยถ้าอยู่ในช่วง10ต้น11-12เนี่ยใส่คู่กับตัวฮีทเทคข้างในแล้วใส่ตัวนี้ทับเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างจะเอาอยู่แต่ว่าถ้าต่ำกว่า10องศาก็อาจจะต้องเพิ่มเติมหลายเลเยอร์หรือว่าใช้ตัวเสื้อกันหนาวที่หนากว่านี้นะครับเรามาเริ่มดูดีเทลของเสื้อตัวนี้กันเลยนะครับก็เริ่มจากด้านในนะครับอันนี้ก็จะเป็นโลโก้ของตัวแบรนด์นะครับดีไซเนอร์ที่เขาคอลแลบกับตัว Uniqlo นะครับเขาก็เริ่มคอลแลบกันมาตั้งแต่ถ้าจำไม่ผิดช่วง2017นะครับแล้วก็มีคอลเลกชันร่วมกันมาเรื่อยๆนะครับมาดูที่ดีเทลนะครับด้านบนของป้ายก็จะมีตัวห่วงหิ้วนะครับเวลาเราเอาไปเกี่ยวก็สามารถเกี่ยวอย่างนี้ได้มาที่ปกเสื้อนะครับคอปกเนี่ยเขาจะเป็นคอนดูลอยอย่างนี้นะครับตัวสีที่ได้มาเนี่ยผมได้มาเป็นสีเนวี่นะครับโอเคก็ใส่ได้ค่อนข้างหลายโอกาสใส่ได้เรียบๆทั่วไปนะครับในส่วนของผู้หญิงนะครับเขาจะมีฮูดมาให้ก็จะเป็นฮูดลักษณะนี้นะครับด้านในก็จะมีผ้าเป็นลายตารางอย่างนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้มันก็จะสามารถถอดได้แล้วก็ใส่ได้ส่วนตัวผมก็ถอดออกในวันที่อากาศไม่ได้หนาวมากขณะที่ต้องเอาหมวกมาคลุมนะครับแต่ว่าในส่วนของผู้ชายเนี่ยมันจะไม่ได้มีฮูดนะครับมันก็จะมีแค่เป็นคอปกแบบนี้แต่เขาก็จะมีกระเป๋าเยอะกว่าทั้งด้านนอกแล้วก็ด้านในนะครับตัวที่ติดกับหมวกข้างหลังก็จะเป็นลักษณะปุ่มอย่างนี้นะครับเวลาเราเอาคอปกลงมามันก็จะปิดตัวพวกปุ่มกระดุมที่ใช้ติดกับฮูดด้านหลังนะครับผ้าด้านในของผู้ชายเนี่ยมันจะมีลายเดียวกับตัวหมวกนะครับแต่ว่าของผู้หญิงเนี่ยลายมันก็จะเป็นสีกลมเงาแบบนี้ลักษณะผ้าของพาวเทคทั่วไปนะครับด้านในไม่ได้มีกระเป๋าอะไรช่องเป็นพิเศษนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูดีเทลด้านนอกกันนะครับเวลาใส่ออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเริ่มที่แขนเสื้อนะครับเขาจะมีรอยเย็บอย่างนี้นะครับตัวนี้เขาสามารถพับขึ้นได้เวลาพับเนี่ยมันก็จะเป็นตัวคอนดูลอยที่ตัวมีลักษณะสีเดียวกับคอปกนะครับปกติผมใส่ผมก็ถ้าไม่ได้หนาวมากผมก็จะพับขึ้นมันก็จะแมทช์กันแบบนี้ก็ส่วนตัวผมจะชอบพับแขนให้มันสั้นนิดนึงไม่ได้ชอบกองไปที่มือนะครับแต่ว่าถ้าใครชอบแบบกองที่มือเนี่ยอาจจะเลือกไซส์ใหญ่กว่านี้หรือว่าไปใส่ของผู้ชายนะครับมันก็จะแขนค่อนข้างยาวมาด้านนอกนะครับก็จะมีกระเป๋า2ข้างนะครับเป็นลักษณะนี้ก็ปกติใส่พวกหูฟังใส่พวกมือถืออย่างนี้ได้สบายๆนะครับต่อไปเป็นเรื่องของซิปนะครับตัวซิปเนี่ยเขาก็จะมีโลโก้เป็น JWA นะครับซิปจะเป็นฝั่งเดียวนะครับรูดขึ้นมาแล้วก็จะมีกระดุมด้านนอกให้ปิดนะครับส่วนตัวกระดุมเนี่ยก็จะมีปักเป็นสลัก JWA ตรงนี้นะครับแค่อันเดียวด้านบนสุดส่วนตัวที่ผมชอบใส่ก็จะชอบติดกระดุมเอานะครับก็จะใส่เป็นลักษณะแบบนี้เพิ่มเติมอีกจุดหนึ่งก็คือมันจะปรับไซส์ตรงข้อมือได้นะครับจะปลดออกเลยก็ได้แบบนี้นะครับหรือว่าติดให้มันหลวมๆอย่างนี้หรือว่าติดให้มันแน่นขึ้นโดยที่ปรับเข้าไปอย่างนี้นะครับแบบนี้ส่วนตัวผมก็จะชอบติดให้มันแน่นขึ้นหน่อยนะครับเดี๋ยวผมมาลองใส่แบบมีฮูดให้ดูนะครับอันนี้พอลองใส่แบบมีฮูดนะครับก็จะเห็นลายตัวตารางด้านในได้นะครับโอเคนี่ก็เป็นลุคทั่วไปนะครับแบบ
ดึงแขนลงความยาวก็จะค่อนข้างพอดีนะครับเพิ่มเติมนะครับผมคิดว่าตัวนี้เขาได้แรงบันดาลใจมาจากแบรนด์บาร์เบอร์นะครับที่ทำเสื้อผ้าแว็กคอตตอนในลักษณะนี้นะครับจุดเด่นคือตรงคอดูลอยตรงปกเสื้อแล้วก็ที่ด้านในเป็นลายตารางเนี่ยครับตารางพาเทนของบาร์เบอร์ก็จะเป็นลักษณะนี้แล้วก็ตรงถ้าของผู้ชายเนี่ยมันจะคล้ายๆกับตรงบีเดลหรือว่าเบดฟอร์ดอะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับส่วนตัวของผู้หญิงเนี่ยมันจะเติบขึ้นมาหน่อยอาจจะคล้ายกับพวกตัวทรานสปอร์ตของบาร์เบอร์แจ็คเก็ตนะครับเดี๋ยวเราไปต่ออีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นของแบรนด์ Urban Revival นะครับก็เป็นแบรนด์จีนที่ตอนนี้ก็มีเปิดช็อปอยู่ในไทยอยู่นะครับตัวนี้เนี่ยผมได้มาจะเป็นไซส์ XS นะครับก็คือเอามาใส่เพื่อให้ค่อนข้างพอดีตัวไม่ได้กะจะใส่อะไรข้างในหนาๆนะครับตัวนี้ที่เลือกมาเป็นสีเนวี่นะครับด้านในดูดีเทลนะครับจะมีแค่กระเป๋าทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับเอาไว้ใส่ของได้ผ้าบางๆนะครับแล้วก็ตรงคอปกจะเป็นลักษณะเดียวกันกับตัวเมื่อกี้ก็คือเป็นผ้าคอนดูลอยนะครับเดี๋ยวลองใส่แล้วดูดีเทลด้านนอกกันนะครับใส่แบบไม่ติดกระดุมก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับส่วนด้านนอกนะครับจะเป็นเสื้อแจ็คเก็ต5กระดุมนะครับโดยที่ตัวด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีความยาวให้ไปทบด้านขวามากกว่านะครับแล้วก็จะมีตัวกระเป๋าอยู่แค่ทางด้านซ้ายนะครับส่วนกระเป๋าที่ล้วงตรงเอวก็มี2ข้างนะครับเป็นลักษณะนี้เบื้องต้นเลยคือดีไซน์แจ็คเก็ตแบบนี้ผมคิดว่าได้แรงบันดาลใจมาจากตัวแจ็คเก็ตสไตล์มิลิเทอรี่นะครับซึ่งน่าจะเป็นแบบ A2 เด็กแจ็คเก็ตนะครับก็คือเขาจะมีความเอียงของตัวกระดุมเนี่ยไปทางด้านนี้เดี๋ยวผมมาลองแปะทุกเม็ดให้ดูนะครับเวลากัดกระดุมทุกเม็ดก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับจะได้ลุคทหารหน่อยนะครับเหมือนมิลิเทอรี่หน่อยก็เปรียบเทียบกับตัวเมื่อกี้อย่างที่โชว์ให้เห็นด้านในมันจะไม่ได้หนามากเมื่อเทียบกับตัวนี้นะครับความยาวของแขนปกติผมจะพับแขนนะครับเดี๋ยวลองไม่พับให้ดูเวลาไม่พับแขนมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าไม่ได้ยาวมากแต่ส่วนตัวจะชอบให้มันเติร์ๆนิดนึงตัวนี้อย่างที่บอกนะครับจะค่อนข้างพอดีตัวเลยอยู่ที่ช่วงเอวลงมาจากเข็มขัดนิดนึงก็ที่เลือกมาเป็น SS เนี่ยส่วนใหญ่เสื้อสมัยนี้มันเป็นโอเวอร์ไซส์แล้วนานๆทีจะมีเสื้อที่มันมีไซส์เล็กพอดีตัวก็เลยเลือกมาเป็นแบบนี้นะครับข้อสังเกตนะครับตรงข้อมือเนี่ยจริงๆรุ่นออริจินอลเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีตัวคอดูลอยบริเวณนี้ด้วยเหมือนกันแต่อันนี้ก็จะไม่ได้มีลักษณะนั้นนะครับเป็นผ้าลักษณะเดียวกันกับตัวที่บริเวณแขนและลำตัวนะครับด้านหลังก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะครับเรียบๆครับโดยถ้าตัวของแจ็คเก็ต Military Original จริงๆเนี่ยเขาจะมีเหมือนตัวปรับไซส์ตรงนี้ให้มันหนีบเข้าหากันได้ปรับให้มันแน่นขึ้นได้อะไรเงี้ยแต่ตัวนี้ก็เป็นแบบสไตล์เรียบๆปรับให้มันโมเดิร์นหน่อยใส่ได้แบบเรียบๆสบายๆนะครับก็จริงๆพอแปะกระดุมแบบนี้มันอาจจะดูเรียบร้อยหรือว่าเนี้ยไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมมาลองปลดกระดุมให้ดูก็ปกตินะครับก็อาจจะติดกระดุมข้างบนไว้อย่างนี้ก็ได้ให้ตรงข้างล่างมันสะดวกสบายหรือว่าบางทีใส่ของอะไรข้างในอย่างเงี้ยครับตัวนี้มันก็จะโล่งๆได้ยกแขนอะไรได้สบายหรือว่าเราจะติดแค่เม็ดบนเม็ดเดียวปล่อยให้ตรงนี้มันคลายๆออกอย่างนี้ก็โอเคหรือว่าจะเป็นติด2เม็ดเลื่อนลงมาอย่างนี้ก็ได้ครับก็ค่อนข้างจะทำได้หลายแบบนะครับแล้วแต่เพื่อนชอบเลยลักษณะนี้หรือส่วนใหญ่ถ้าอากาศชิลๆก็ไม่ได้ต้องแปะกระดุมสามารถใส่อย่างนี้ได้เลยส่วนตัวกระเป๋านะครับลองมาแล้วใส่พาสปอร์ตไม่ได้นะตรงเนี้ยค่อนข้างจะเล็กเกินไปกว่าที่จะใส่พาสปอร์ตแต่สามารถใส่พวกบัตรเครดิตบัตรห้องโรงแรมอะไรเงี้ยได้แบบสบายๆลักษณะนี้กระเป๋าตรงนี้มันอาจจะดูตื้นไปนิดนึงถ้าใส่มือถือเนี่ยมันจะค่อนข้างพอดีนะครับถ้าอยากปลอดภัยหน่อยเนี่ยผมก็จะเอาเข้าไปใส่อยู่ข้างในบริเวณเนี่ยครับบริเวณด้านในที่บอกไปว่ามีช่องวิธีใส่อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบซิปนะครับตัวนี้ก็จะมีซิปด้านเดียวเหมือนกับตัวก่อนหน้านี้ที่รีวิวนะครับเราก็สามารถลูบขึ้นมาอย่างนี้ได้สุดแล้วเราก็ปล่อยตรงนี้ไว้ได้เลยนะครับแต่ส่วนตัวผมก็จะติดกระดุมแบบลักษณะเมื่อกี้มากกว่าเพิ่มเติมอีกอย่างก็คือตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะไม่ได้หนาเท่าตัวก่อนหน้านี้นะครับเพราะงั้นความสบายในการใส่ตัวนี้เนี่ยก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ15องศาถ้าลงไป10องศา11อะไรเงี้ยอาจจะหนาวเกินไปที่จะใส่ตัวนี้ก็ถ้ามา15องศาเนี่ยใส่เสื้อข้างในเป็นฮีทเทคแล้วข้างนอก
เป็นตัวเนี้ยก็สามารถว่าอยู่ได้สบายหรือว่าถ้าไม่ได้ขี้หนาวมากเนี่ยใส่ด้านในเป็นเสื้อยืดปกติแล้วข้างนอกเป็นเสื้อตัวนี้ก็คิดว่าเอาอยู่ครับเพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้ในการใส่ไปเที่ยวหน้าหนาวของเพื่อนๆได้ตามสะดวกนะครับก็พอเจอเสื้อ2ตัวลักษณะแบบนี้ที่คอปกมันมีคอนดูลอยทรงสไตล์ลุยๆแบบนี้นะครับผมก็คิดถึงเสื้อแบรนด์บาร์เบอร์นะครับซึ่งมันก็มีช็อปเปิดที่เฉิงตูนะครับผมก็ได้แวะไปดูอยู่แต่ว่ามันไม่มีสีและก็ไซส์ที่ต้องการตัวที่ผมสนใจมันจะเป็นตัวสเปรย์ที่มันจะมีห่วงเอาไว้สำหรับตกปลาเป็นเสื้อที่ทำไว้ให้ชาวประมงอังกฤษได้ใช้ตกปลากันนะครับตัวนั้นก็จะมีความสั้นเต๋อสไตล์ที่ผมชอบนะครับแล้วก็จะมีกระเป๋ากับห่วงบริเวณตัวนี้ที่มันเป็นซิกเนเจอร์ก็จริงๆมันเพิ่งมาเปิดที่ไทยไม่นานมานี้ช่วงปลายเดือนที่ผ่านมานะครับก็ผมกะว่าจะกลับไปดูที่ไทยอีกทีว่ามันมีตัวที่ผมสนใจไหมถ้ามีโอกาสอาจจะมารีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครสนใจรายละเอียดหรือว่ามีคำถามอะไรก็บอกผมมาได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับตอนนี้เรามีซูเปอร์แตงแล้วก็สามารถกดซัพพอร์ตเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับวันนี้ก็ไปเท่านี้ก่อนนะครับบ๊ายบายเสื้อกันหนาวลักษณะจะคล้ายๆกันแต่ความหนาคนละแบบสามารถปรับใช้ได้แล้วแต่อุณหภูมิของแต่ละทริปที่ไปเที่ยวนะครับ